นี่คือความรักที่ฉันให้กับคนที่พิเศษไม่ได้วิเศษแค่ให้เธออุ่นใจได้นานๆฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนนี่คือใจฉันที่ไม่เคยต้องการให้คนอื่นให้ทุกวันคืนHappy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดครับพี่นกขอให้พี่นกมีความสุขมากๆนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้มีพลังในการทำงานแล้วก็เป็นขุมพลังในการส่งมาให้คนอื่นแบบนี้ตลอดไปนะครับผมก็ขอบคุณพี่นกมากนะครับที่คอยสอนคอยช่วยเหลือคอยให้โอกาสดีๆสำหรับผมเสมอมานะครับก็ขอให้พี่นกมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีนี้นะครับผมแฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับรักพี่นกมากขอบคุณครับแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะคะพี่นกขอให้พี่นกมีความสุขมากๆแข็งแรงปลอดภัยนะคะเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปค่ะเป็นกำลังใจให้พี่นกในทุกๆเรื่องที่พี่นกทำเลยรักพี่นกค่ะพี่นกค่ะแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะครับพี่นกขอให้พี่นกมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจเลยนะครับลุยแล้วก็สู้ต่อไปผมรอดูผลงานดีๆของพี่นกและหวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกนะครับคิดถึงเสมอสุขสันต์วันเกิดค่ะเพื่อนรักปีเนี้ยเป็นปีที่ใหม่ชอบมากๆเลยรู้ไหมเพราะว่าเป็นปีที่นกเป็นปีที่สนุกขอให้นกมีความสุขขอให้มีเรื่องขำๆตลอดทั้งปีนะจ๊ะสวัสดีครับพี่นกสุขสันต์วันเกิดนะครับก็ขออนุญาตอวยพรวันเกิดให้พี่นกนะครับขอให้พี่นกมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดหวังถึงใดขอสมความปรารถนาทุกประการเลยนะครับไม่ได้เจอพี่นกนานมากเนาะก็คิดว่าถ้ามีโอกาสคงได้เจอกันอีกนะครับพี่นกคงได้ร่วมงานกันอีกยังคิดถึงพี่นกอยู่เสมอนะครับพี่นกยังเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งในดวงใจของผมตลอดกาลครับพี่นกสุขสันต์วันเกิดครับดินครับสุขสันต์วันเกิดพี่นกครับบ๊ายบายดินบ๊ายบายสวัสดีครับพี่นกพี่นกขากราบสวัสดีนะคะแล้วก็เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของพี่นกนะคะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกช่วยดลบันดาลให้พี่นกมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะขอให้น้องเรไม่ดื้อไม่โซนเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กดีน่ารักนะคะรักพี่นกมากที่สุดค่ะแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะครับพี่นกสินใจนะครับก็จริงๆแล้วช่วงเวลาที่ผ่านมาได้มีโอกาสทำงานกับพี่นกนะครับก็รู้สึกยินดีดีใจแล้วก็เป็นปลื้มทุกครั้งนะครับเพราะพี่นกก็เป็นหนึ่งคนที่ผมก็รักมากๆแล้วก็ปลื้มมากๆแล้วได้ติดตามผลงานมาตลอดนะครับจนวันนึงได้มาทำงานด้วยกันแล้วพี่นกเป็นคนที่น่ารักมากๆขอพี่นกแข็งแรงนะครับมีความสุขมากมากนะครับแล้วก็ปีหน้าได้ข่าวว่าเป็นการครบรอบ40ปีในวงการบันเทิงด้วยนะครับก็อยากชมผลงานของพี่นกไปเรื่อยๆเลยนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับแฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับผมพี่นกครับโอเอ็นครับแต่ไม่จากโอนหน้าเป็นพื้นอยู่ครับปีหน้านึงก็ตอนอื่นก็ดีใจมากครับที่มีโอกาสได้มาอวยพรพี่นกนะครับก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์นะครับแล้วก็ขอให้พี่นกมีความสุขมากๆซึ่งพี่เราก็เอาเป็นกำลังใจให้กับทุกเรื่องอยู่แล้วครับแล้วก็หลายๆอย่างที่โอคอยรบกวนพี่นกหรือว่านึกถึงพี่นกบ่อยๆบางทีที่โทรไปหาบ่อยๆก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่พี่นกเป็นกำลังใจแล้วก็มีคำพูดให้ดีๆอยู่เสมอแค่ที่สุดนี้เราก็ขอร้องเพลงให้พี่นกเป็นความฝันดีๆนะครับเอี่ยทอนทันทีพอดีกว่าสุดท้ายเป็นเกิดครับสวัสดีครับพี่นกสินใจคนสวยครับก็อยู่ในวงการมาตั้ง500ปีแล้วนะครับก็ขอพี่นกอยู่ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับเป็นที่เคารพบูชาของพวกเรานะครับเป็นเหมือนต้นไม้ในอวตารนะครับที่ใหญ่มากก็วุ้นเล่นนะครับก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์พี่นกด้วยนะครับดีใจมากที่เราเคยทำงานด้วยกันแล้วก็พี่นกเป็นนักแสดงผมชื่นชมมากๆคนนึงพี่นกรู้อยู่แล้วแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างวันเกิดปีนี้
ขอให้นกสดใสไปนานๆนะครับจิตใจสดใสอยู่แล้วผมมั่นใจว่าสดใสอยู่แล้วร่างกายนี่ผมก็เชื่อดูแลดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างพี่นกจัดการมันได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วหม่อมก็บอกแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแฮปปี้เบิร์ธเดย์ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับสวย 2,000 ปีสดใส 2,000 ปีน่ารัก 2,000 ปีแบ๊วๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับแฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับสุขสันต์วันเกิดนะครับป้านกขอให้ป้านกมีความสุขมากๆนะคะขอให้พี่นกมีความสุขมากๆนะคะอายุ55แล้วสุดยอดเลยแล้วก็อยู่วงการบันเทิงมากี่ปีคะ40ค่ะ40ปีแล้วนะคะก็พี่นกก็เป็นอีกหนึ่งพี่สาวของอ้อมนะคะอีกหนึ่งคนนะคะที่อ้อมก็รักพี่นกมากๆนะคะแล้วก็พี่นกก็เรียกว่าเป็นครูของอ้อมด้วยนะคะไม่ว่าใช่ทั้งเรื่องการแสดงเรื่องการวางตัวในวงการของเรานะคะก็พี่นกก็เป็นแบบอย่างอ้อมน้องก็เดินรอยตามเจริญรอยตามพี่นกมาเรื่อยๆนะคะก้าวตามพี่นกไปเรื่อยๆพี่นกเล่นเรื่องไหนอ้อมก็เล่นเรื่องนั้นตามพี่นกไปเรื่อยๆนะคะก็ขอให้พี่นกมีความสุขมากๆนะคะคิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะคะแล้วก็รักพี่นกมากๆค่ะรักป้านกไหมคะรักค่ะรักแค่ไหนคะมารักแฮปปี้เบิร์ธเดย์มีความสุขมากๆนะคะจริงๆคนกราบพื้นแฮปปี้เบิร์ธเดย์พี่นกนะคะขอพี่นกมีความสุขมากๆแล้วก็มีแรงมีพลังที่จะลุยงานแล้วก็ส่วนอื่นๆนะคะที่พี่นกอยากจะทำแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะแฟนคลับคนนี้และคนที่เคยร่วมงานคนนี้นะคะรักแล้วก็แบบเคารพพี่นกแล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบพี่นกคือศิลปินในดวงใจของเราอยู่แล้วก็ดีใจมากที่ได้อวยพรพี่นกนะคะขอให้พี่นกมีความสุขมากๆนะคะรักค่ะสวัสดีค่ะพี่นกสุขสันต์วันเกิดนะคะขอพระคุณที่พี่นกแบบดูแลหนูแล้วก็เลี้ยงดูหนูตั้งแต่เด็กนะคะหนูจำได้ว่าตั้งแต่ตอนสี่แผ่นดินนะคะหนูยังผูกจุกอยู่เลยหนูต้องเล่นเสร็จแล้วก็วิ่งลงมากอดขาพี่นกแล้วถามพี่นกทุกครั้งว่าวันนี้หนูเล่นเป็นยังไงบ้างพี่นกเป็นครูเป็นพี่เป็นรุ่นพี่ของหนูคนแรกที่อยู่ในวงการนี้ขอบพระคุณนะคะที่เลี้ยงดูแล้วก็เอ็นดูหนูมาตั้งแต่เด็กๆขออวยพรให้พี่นกมีแต่ความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะรักพี่นกเสมอนะคะHappy birthday นะคะพี่โนขอให้พี่นกมีสุขภาพร่างกายและก็สุขภาพใจที่แข็งแรงค่ะขอให้เป็นที่รักของแฟนคลับเช่นนี้ตลอดไปนะคะดีใจที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่โนค่ะสวัสดีครับคุณนกสินใจไม่ทราบว่าคุณนกสินใจเห็นคลิปนี้จะเซอร์ไพรส์หรือว่าจะร้องอีอีมี่แย่นะครับ แล้วก็เห็นแฟนๆเขาบอกว่าปีนี้เป็นการครบรอบการเข้าวงการของพี่นกเป็นเวลา40ปีนะครับก็จริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในประสบการณ์ในวงการบันเทิงของพี่นกด้วยนะครับจะบอกว่าส่วนหนึ่งก็ไม่ได้นะต้องบอกว่าเป็นส่วนใหญ่เลยนะเพราะว่าผมก็ได้ร่วมงานกับพี่นกอย่างมากมายนี่นะครับอยากมีส่วนร่วมนะครับอยากมีส่วนร่วมตั้งแต่แรกเลยก็บัลลังก์แม่กันนะครับผมเล่นเป็นลูกเนาะพี่นกเล่นเป็นในแม่นะครับแล้วก็มามีคอนเสิร์ตของผมอีกนะเยอะแยะมากมายที่ร่วมกันนะพี่นกมารับเชิญเพลงจังหวะใจมาเต้นกันอีกคอนเสิร์ตนึงพี่นกก็มารับเชิญมาเต้นเพลง Music Lover นะครับโอ้โหเซ็กซี่สุดๆนะแล้วก็มีอะไรกันคอนเสิร์ตเพลงรักเพลงละครใช่ไหมแล้วก็ร่วมกันคอนเสิร์ต10ปีเมืองไทยจะได้อะไรนะก็ได้เนี่ยร้องเพลงร่วมกันส่วนละครก็มีข้ามเวลาหารักฮะอันนี้แปลกเราเล่นเป็นแฟนกันเล่นเป็นลูกละเล่นเป็นแฟนกันละเรื่องหน้าเนี่ยผมคงได้เป็นพ่อพี่นกนะครับเย้าเล่นเย้าเล่นโอ้ก็ได้ร่วมงานกันมาก็เยอะเหมือนกันเนาะก็ดีใจกับพี่นกด้วยนะครับก็ดีใจกับความสำเร็จในวงการบันเทิงด้วยนะครับแล้วก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์พี่นกนะครับถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าเจอเมื่อไหร่ก็รักเสมอนะครับจุ๊บจุ๊บคือนกสิ้นใจแฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับโอเค Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to youถึงพี่นกนะคะมีขออวยพรให้พี่นกสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่ I love you มีความสุขนะคะสวัสดีครับพี่นกครับผมก็สวัสดีปีใหม่เนาะใช่ไหมวันเกิดครับผมครับฮัลโหลวันเดย์นะครับพี่นกครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วขอพี่นกมีความสุขมากๆนะครับผมเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่เรื่องดีๆนะครับผมสุขภาพแข็งแรงเขาบอกเขาอวยพรสุขภาพใช่ไหม
เอาคนละอะไรกันแล้วโอเคครับมีความสุขมากๆนะครับ